สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวรับสัญญาณบลูทูธผ่านช่อง AUX ในรถยนต์นะครับโดยใช้ในรถยนต์รุ่นเก่าที่ไม่สามารถรับบลูทูธได้เองนะครับวิธีการใช้งานเราก็เสียบตัวรับสัญญาณไปที่ช่อง AUX และปรับช่องสัญญาณในรถยนต์เป็น AUX นะครับจากนั้นต่อสาย USB Type C เพื่อนำไฟไปเลี้ยงที่ตัวรับสัญญาณนะครับวิธีการเชื่อมต่อกับมือถือให้กดที่ตัวรับสัญญาณ1 ครั้งจากนั้นให้เข้าที่มือถือแล้วเข้าบลูทูธแล้วเชื่อมบลูทูธไปที่ A60 นะครับเรียบร้อยแล้วครับสามารถฟังเพลงได้ตามใจ